ทีนี้มาดูความแตกต่างกัน ความแตกต่างของการใช้ภาษาถิ่นนะคะทำไมภาษาท้องถิ่นเหนือกลางอีสานใต้มันจึงใช้คำไม่เหมือนกันมันแตกต่างกันตรงไหนแตกต่างกันในเรื่องอะไรบ้างคะในเรื่องของเสียงสไลด์นี้นักเรียนบันทึกไว้ในสมุดด้วยนะคะแตกต่างกันในเรื่องของเสียงเดี๋ยวคุณครูมีตารางเปรียบเทียบให้ดูว่าเสียงมันไม่เหมือนกันอย่างไรนะคะเป็นในเรื่องของเสียงในเรื่องของการใช้คำก็ไม่เหมือนกันแล้วก็ความหมายก็ไม่เหมือนกันนะคะอันนี้มันคือความแตกต่างเดี๋ยวให้ดูทีละอย่างดูตั้งแต่เสียงความแตกต่างของการใช้ภาษาถิ่นนะคะมันต่างกันตรงเสียงการใช้คำแล้วก็ความหมายนะคะการบ้านในวันนี้นักเรียนจะต้องไปค้นคว้าในเรื่องของภาษาถิ่นนะแล้วเดี๋ยวมาวันจันทร์ให้นักเรียนเอาภาษาถิ่นนักเรียนไปค้นคว้าได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันหน้าห้องเรียนนะคะการบ้านในวันนี้บอกไว้ก่อนเลยไปค้นหาภาษาถิ่นของแต่ละภาคมานะคะแล้วเดี๋ยววันจันทร์เรามานำเสนอกันตรงนี้ทีนี้วางปากกาตรงนี้วางปากกาก่อนดูตารางตรงนี้นิดหนึ่งที่บอกว่ามันใช้เสียงต่างกันนะคะนักเรียนลองดูตารางตรงนี้วางปากกาตรงนี้ไม่ต้องบันทึกปิดสมุดเลยปิดสมุดเลยพอคุณครูบอกว่าปิดสมุดนักเรียนบอกว่ารู้เรื่องใช่ไหมรู้เรื่องไหมรู้เรื่องต่อไปดูนะคะคุณครูบอกว่าปิดสมุดทีนี้มาดูความแตกต่างของเสียงนะคะภาษากลางเขาบอกว่าช้างภาษาถิ่นมันจะไม่ออกเสียงช้างจะไม่ออกเสียงตัวชอช้างแต่จะออกเสียงเป็นตัวอะไรคะจอจานมันจะออกเสียงเป็นอะไรจ้างไปเลยนะคะเพื่อเปลี่ยนจากตัวชอช้างเป็นตัวจอจานคำว่าเรือนภาษากลางใช้คำว่ารอเรือฮอนกฮูกจะใช้อะไรภาษาถิ่นเหนือจะใช้ฮอนกฮูกเพื่อนนะเปลี่ยนจากรอเป็นฮอภาษากลางบอกวัวภาษาถิ่นเหนือเป็นอะไรไม่ออกวัวแล้วจะออกอะไรคะออกงัวไหมออกงัวงอไม่กัดวัวงัวคือเปลี่ยนจากวอเป็นงอนะคะอันนี้คือความแตกต่างของเสียงภาษากลางมาดูภาษากลางที่เป็นถิ่นอีสานบ้างช้างอีสานบอกว่าอะไรคะช้างแม้ชอเปลี่ยนเป็นซอเรือนเมื่อกี้ภาษาเหนือเปลี่ยนเป็นฮอเป็นเฮือนภาษาอีสานก็เปลี่ยนเป็นเฮือนเหมือนกันคำว่าเคี้ยวภาษากลางบอกเคี้ยวถิ่นอีสานเปลี่ยนคอควายเป็นกอไก่กลายเป็นอะไรเกี่ยวนะคะอันนี้คือความแตกต่างของเสียงดูภาษาใต้บ้างจระเข้เข้เหลือตัวเดียวเลยเสียงมันทำไมลงสั้นลงตลาดเหลือหลาดคำเดียวจากสองพยางค์จากตลาดเหลือแค่หลาดก็คือเสียงมันก็สั้นลงไปถนนก็เหลือหนุนตัวเดียวเสียงมันก็สั้นลงไปนะคะอันนี้คือแตกต่างกันในเรื่องของการใช้เสียงทีนี้มาดูการใช้คำบ้างมันแตกต่างกันอย่างไรในเรื่องของการใช้คำเรียกคำที่มีความหมายเดียวกันแตกต่างกันคำที่มีความหมายเดียวกัน
แต่ละภาคเรียกไม่เหมือนกัน ภาษาภาคกลางคำว่าพูดถิ่นเหนือจะใช้คำว่าอะไรถ้าเป็นภาษากลางเนี่ยใช้คำว่าพูดภาคเหนือก็จะใช้คำว่าอะไรคะภาคเหนือใช้ว่าอะไรที่แปลว่าพูดอู้กำเมืองอู้แปลว่าพูดอีสานพูดนี่ใช้คำว่าอะไรคะอีสานว่าวว่าวมาว่าวใช่ไหมมาว่าวกันใต้แหลงตายไม่ชัดแหลงตายไม่ชัดก็คืออะไรคะพูดเห็นไหมคำเดียวกันแต่ว่าใช้ทำไมกันใช้ต่างกันภาษากลางบอกว่ามะละกอถิ่นอีสานบอกว่าอะไรถิ่นเหนือก่อนถิ่นเหนือเรียกว่าบะกล้วยเต็ดไหมบะกล้วยเต็ดถ้าเป็นอีสานเขาเรียกว่าอะไรบักหุ่งตำบักหุ่งไปเลยใช่ไหมมันต่างกันไปเลยแต่ถ้าเป็นภาคใต้เรียกอะไรคะเรียกว่าอะไรลอกอไหมเรียกลอกอภาคใต้อร่อยภาคเหนือบอกว่าอะไรคะรำแต๊ะอีสานเรียกว่าอะไรอีสานบอกว่าอะไรนะแซ่ภาคเหนือบอกว่าไปภาคใต้ค่ะภาคใต้บอกว่าร่อยร่อยนะอร่อยภาคกลางภาษากลางคือใช้คำว่าดูถ้าภาคเหนือไม่เบิ่งนั่นมันเป็นภาคอะไรแล้วภาคอีสานภาคเหนือใช้คำว่าอะไรดูภาคเหนือใช้คำว่าพอใช่ปะคะใช่ถ้าภาคอีสานใช้คำว่าเบิงแต่ภาคใต้ใช้คำว่าอะไรภาคใต้ใช้ว่าอะไรคะที่แปลว่าดูภาคใต้ใช้ว่าแลภาคใต้ใช้ว่าแลเห็นไหมอันนี้คือการใช้คำมันจะแตกต่างกันออกไปเลยนะคะทีนี้ความหมายคำบางคำในท้องถิ่นจะมีความหมายต่างกันเช่นคำว่าจ้องภาษากลางหมายถึงอะไรจ้องภาษากลางหมายถึงเพ่งตาดูหรือมุ่งมองดูจ้องแต่ถ้าเป็นภาษาถิ่นเหนือจ้องหมายถึงอะไรบ่อสร้างกลางจ้องก็คืออะไรคะร่มเห็นไหมคำเดียวกันความหมายเหมือนกันไหมไม่เหมือนกันจ้องภาคกลางบอกว่าคือการดูการจ้องมองแต่ถ้าเป็นภาษาเหนือหมายถึงร่มคำว่าจอภาษากลางหมายถึงเอาสิ่งหนึ่งไปไว้ใกล้ๆแต่ถ้าเป็นภาษาอีสานหมายถึงภาชนะอย่างหนึ่งสารรูปร่างคล้ายกระด้งเราเรียกว่าจอเห็นไหมคะคำว่าโคมถ้าภาษาไทยกลางก็คือตะเกียงนะตะเกียงที่มีที่บังลมแต่ถ้าเป็นภาษาใต้หมายถึงอะไรโคมไปหยิบโคมให้หน่อยถ้าภาคกลางบอกว่ามันคือตะเกียงหรือว่าหรือเครื่องที่ว่าใช้ไฟจุดแต่ถ้าเป็นภาษาใต้โคมมันหมายถึงอะไรคะกะละมังใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันนี้คือความหมายมันต่างกันนะคะสรุปว่าสาเหตุของความแตกต่างของการใช้ภาษาก็คือในเรื่องของเสียงมันจะต่างกันอะไรอีกคะการใช้คำก็ต่างกันความหมายก็ต่างกันด้วยนะคะฝากกันบ้านนักเรียนไปหาคำภาษาถิ่นแต่ละภาคนะคะไปค้นคว้ามาหามาให้ได้มากที่สุดแล้วเดี๋ยวในชั่วโมงต่อไปเรามานำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ